มีเวลาค่ะก็ได้เดี๋ยวเราสวดมงคลก็ให้นั่งดูยกไว้อันนี้อะไรนี่เป็นฤาษีกับฤาษีพุทธรูปอยู่วันไหนเราสวดมงคลวางใกล้ๆหลวงพ่ออธิษฐานไปร้านเขาเปิดร้านใหม่ครับเป็นร้านแบบไหนเป็นเดย์สปาค่ะสปาชื่ออะไรสบายสบายสบายสปาสบายค่ะร้านก็ต้องให้คนมาบริการลูกค้ามากก็พลอยให้ได้ผลประโยชน์มีพนักงานคนไทยด้วยไหมค่ะมีกี่คนก็มีประจำ2 คนแล้วก็ลงสือพิมพ์หาอยู่ค่ะแล้วเปิดร้านยังค่ะวันที่1 พฤษภาเปิดร้านมีป้ายต้องเสียภาษีเสียไหมก็เสียแค่จด register business นี่จดทะเบียนป้ายใหญ่ก็เสียมากป้ายเล็กก็เสียน้อยธรรมดาแล้วผู้บริหารก็ต้องมีส่วนที่จะต้องให้เกิดประโยชน์อย่างน้อยก็ได้มาสำหรับพัฒนาสังคมส่วนรวมสมัยโบราณก็เรียกเสียค่าหัวมีคนหนึ่งก็ต้องเสียภาษีทุกวันนี้เขาก็ไม่ได้เอาอย่างนั้นเปลี่ยนแปลงมาในลักษณะรายได้นั้นก็ไม่มีงบประมาณมาพัฒนามาปรับปรุงจะเป็นสงกรานต์ไม่ใช่ค่ะวันนี้มีแต่ว่าเราปกติเราจะจัดวันอาทิตย์เพราะว่าจะมีโยมจัดผ้าป่ามาแล้วก็มีงานบวชญาติโยมจะมารวมหลายคนคงวันอาทิตย์ก็จะนิมนต์หลวงพ่อแสดงธรรมแล้วก็อาจจะมีพิธีส่งน้ำหลวงพ่อสายอากาศคงหนาวหลวงพ่อจะนั่งข้างในมันจะหาทางส่งน้ำข้างในไม่หนาวแล้วบอกหลวงพ่อไว้ก่อนนะก็หลวงพ่อเราไม่ได้ส่งให้มันหนาวทีไม่ได้ส่งแบบจัดน้ำอุ่นบอกให้หลวงพ่อหนาวก่อนไม่ใช่เมืองไทยมันไม่ใช่วิธีนั้นเป็นวิธีที่อุบลเขาก็ไม่ได้สงแบบนั้นหรอกเขาก็มีแต่สงแบบฆราวาส
ภาษาคารวะคือลักษณะสองด้วยความที่มีน้ำจิตน้ำใจให้ความเคารพต่อผู้ใหญ่วันสงกรานต์กับวันผู้สูงอายุภาษาชาวบ้านก็พูดง่ายๆรดน้ำดำหัวคิดถึงยายอยู่บ้านแต่เราก็ไม่ได้ทำในลักษณะแบบก็เลยเพลงแต่ทำแบบชาวบ้านก็ดีไม่ดีก็อันตรายฉีดน้ำสาดน้ำถูกตากันบางทีก็อันตรายแรงกระแทกของน้ำถึงว่ามันเป็นของเหลวก็จริงอยู่ถ้ามันมาแรงแล้วของเหลวไม่ใช่มันไม่มีกำลังน้ำในเขื่อนนี่ยังทำกระแสไฟได้มันของเหลวเงินพระพาอ๋ออยู่วางไว้ที่ตู้เดี๋ยวจะให้เยอะนะก็เดี๋ยวจะให้พระขาวเก็บเรียบร้อยวางชั่วคราวที่ตู้แล้วแล้วโยมได้โยมนับไหมนับจำนวนไหมนับแล้วมีรายชื่อมีอะไรไหมอยู่ในตู้เดี๋ยวเอาลงในตู้แต่โยมเขียนรายละเอียดรายชื่อคนบริจาคมีไหมยังไม่ได้เขียนค่ะเราต้องเขียนใช่ไหมจากซองแต่ว่าอันนี้มีแต่ที่รวมเงินเขียนแต่มันใส่ถุงเขียนแต่ยอดมาเอาแต่ยอดก็ได้เอาแต่ยอดกับเอาชื่อยังไม่ได้รายงานทางสมาคมไทยครับแต่อยู่ในใบเราจะจดยอดก่อนก็ได้ยอดอยู่นั้นใบนี้คือในถุงก็แล้วกันวันนี้ถวาย 1,000 ค่ะสร้างโบสถ์ได้เพราะว่าจะมาไม่ได้มาเพราะว่าหลังจากที่พ่อรอนเสียนะคะท่านแล้วถึงรอนจะต้องเป็นผู้จัดการมรดกก็เลยยุ่งนะคะก็เลยวันนี้โอกาสดีมากับคุณแต๊กก็เลยมาถวายก่อนแล้ววันอาทิตย์ก็มาไม่ได้เพราะต้องไปที่บ้านพ่อที่ว่าอยู่ยะลาวังก้าต้องไปธุระให้เสร็จเพราะมันลองวิกเอนด้วยค่ะก็เลยขึ้นมาก่อนถวายไว้ก่อนใส่ตู้นะคะเนาะใส่ตู้นะหรือใส่ในนี้รวมไปเลยนะคะได้แต่ยังไม่มีบัญชีนะอันนี้อ๋อไม่มีบัญชีอย่างนั้นแยกซองไม่ได้มีบัญชีแล้วได้จะใส่ตรงนั้นเลยตู้ก็ได้ใส่ในตู้ดีกว่าที่ตรงนั้นเรียกมันตู้อันนี้หนูก็จะเป็นใส่ในตู้เพราะท่านไม่ชอบเงินท่านอาจารย์ไม่ชอบเงินหนักมีแต่เหรียญเนี่ยท่านอาจารย์ไม่ชอบเงินใส่ในตู้ค่ะใส่ในถุงเงินมีเงินไทยถ้าคุณเจฟฟรีย์หรือว่าเดี๋ยวเส้นแรกก็ได้เงินไทยไม่เป็นไรไฟบัญชีเขาไปแลกได้มีประจำจัดการได้แต่แรกเขาให้น้อยนะเงินไทยที่นี่ในแบงก์นะแต่แรกกับฉันไปเยอะก็อาจจะให้เขาติดต่อก็ได้เขาติดต่ออยู่30 กว่าบาทนะต่อเหรียญนึงท่านถ้าเราแลกคืนเอาเงินดอลลาร์นะแลกกันใช่ไหมเสียเยอะอ่ะเราได้น้อยดอลลาร์30 กว่าบาทนะต่อดอลลาร์
ฉันเอาไม่แพงนะฉันเอา28กับพี่7 เอาเท่าอะไรนะอัตราเนี่ยตอนนี้เท่าไหร่แล้วนะ ประมาณ26 27 ทักษิณออกแล้วเงินลง ไม่พอช่วงปีใหม่นี้ก็ลงแล้ว แต่ช่วง November December นี่เงินลงเลยวันที่ถึง29 30แต่ถ้าแรกเป็นเงินดอลลาร์มันหลอกล้านปีได้ตังค์เงินไทยขาดทุนเยอะแต่แรกก็คือจะทุกข์เก็บไว้หลวงพ่อฮะขออนุญาตถ่ายรูปนะเดี๋ยวมีลูกมันเสื่อมแล้วถ่ายมันเป็นน้ำมันนาดูถ้าหลวงพ่อมาบ่อยๆก็ถ่ายได้บ่อยภาพของคนอายุมากกลมตรงนี้เนี่ยตัดเส้นตรงนี้ได้นะนี่อุ่นอากาศเย็นเงาะอยู่ในห้องเงาะนุกหน่อยอยู่เมืองไทยก็ร้อนถึงมันเป็นโซนที่มีอากาศอบอ้าวนี่มันก็ใกล้กับมหาสมุทรแปซิฟิกไอ้น้ำมหาสมุทรแปซิฟิกก็ช่วยได้เยอะเกือบครึ่งของทวีปนั่นเองประเทศนี้ก็เรียกว่าเป็นทวีปหนึ่งทวีปออสเตรเลียแต่ว่าใช้ประโยชน์สำหรับสิ่งมีชีวิตได้แค่หนึ่งใน 3ส่วนมากสิ่งที่มีชีวิตก็อาศัยแต่ริมมหาสมุทรริมทะเลอาศัยไอ้น้ำ ที่มีส่วนมากระทบกับผิวโลกในส่วนที่มันมีพืชเลยทำให้เราได้อาศัยทุกวันนี้เมืองไทยมันก็เสื่อมโทรมมากของมนุษย์เหมือนเห็นแก่ตัวความเห็นแก่ตัวเลยไปจะต้องมีการจัดการการจัดการคือการทำลายเพื่อให้ได้ทรัพยากรมาบริโภคเลยยื้อแย่งกันบริโภคกันส่วนต่างมันก็เลยพลอยมีลักษณะขาดความสมดุลเรามาอาศัยโลกรู้จักโลกมันก็พอ รู้จักทำหน้าที่อาศัยเขาจะพัฒนาจะปรับปรุงก็มองซ้ายมองขวาว่ามันเป็นส่วนให้เกิดทำลายหรือส่วนให้เกิดคุณทำลายมากๆเผ่าพันธุ์ของเราก็อยู่ไม่ได้ สิ่งที่มีชีวิตก็ไม่สามารถอยู่ได้เพราะมัน
ไม่เอื้ออำนวยในการที่จะทำให้สิ่งมีชีวิตอยู่ได้พระพุทธเจ้าในฐานะท่านเป็นผู้มีประสบการณ์มาหลายภพหลายชาติท่านก็นำมาแนะนำชี้แจงบอกกล่าวคนเรามันก็ไม่ยอมเชื่อง่ายๆเพราะอะไรเพราะทิฏฐิมานะเหมือนกับคนรุ่นใหม่ๆก็ตำหนิคนรุ่นโบราณเราว่าเป็นคนล้าสมัยเราได้ความรู้มันก็ต้องมีของโบราณการพัฒนาตัวมาถึงนี้ก็มีการถ่ายทอดกันมานาน เหมือนระบบการเป็นอยู่สมัยก่อนก็อยู่ตามโพรงไม้อยู่ตามถ้ำแต่มาไปที่นิวซีแลนด์เขาพาไปดูบ้านของคนอีกเผ่าหนึ่งในยุคก่อนที่เขาจะอพยพเข้าไปนิวซีแลนด์ก็อยู่ในถ้ำนั่นคือเขายังไม่มีประสบการณ์ไม่มีการพัฒนาแต่ว่าต้องอาศัยธรรมชาติเป็นหลัก ต่อมามันก็มีการเรียนรู้จากสิ่งที่มีชีวิตประเภทที่ไม่ใช่เผ่าพันธุ์ในส่วนของเราจากสัตว์บ้างก็พอเห็นว่าสัตว์บางประเภทมันก็แสดงออกถึงความรู้สึกของมันในทางที่จะปกป้องเผ่าพันธุ์ของมันให้ดำรงคงอยู่ได้มันก็มีการจัดการทำเหมือนกันเหมือนนกมันก็ต้องทำรังในการวางไข่บางประเภทมันก็ต้องทำที่อยู่ที่อาศัยมนุษย์เราเห็นอย่างนั้นก็มีการพัฒนาตัวหาวัสดุที่มีอยู่ที่เราถือว่าเป็นทรัพยากรเอามาทำแบบหยาบๆแต่ว่าถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้เมื่อเราได้ฮีตเตอร์มาช่วยกำจัดความหนาวนี่เพราะความหนาวเป็นเหตุความหนาวก็คือความทุกข์ความทุกข์เลยเป็นเหตุให้เกิดการคิดค้นได้ปรับปรุงมาลดอุณหภูมิอยู่ในระดับที่เราต้องการได้อย่าอาศัยอย่างนั้น ในการอยู่ในโลกก็ต้องรู้จักเขาทำอะไรลงไปก็คำนึงถึงความสูญเสียได้มาแต่ว่ามันมีส่วนสูญเสียความสูญเสียก็ไม่ใช่ว่ามันจะบ่งบอกของเราให้ชัดเจนเมื่อไหร่งั้นเราทานอาหารนี่แหละ อาหารที่อร่อยอันนี้ก็มีสารกระตุ้นให้เกิดความรู้สึกมีความรู้สึกอร่อยแต่สารกระตุ้นนั้นไม่ใช่ว่าจะมีคุณอย่างเดียวบางทีมันก็มีส่วนทำให้เกิดความเสื่อมของร่างกายอยู่ที่เราเรียกว่าเป็นโรคเป็นโรคเป็นลักษณะของการบั่นทอนอายุของโลกขันธ์เรียกว่าไม่เป็นไปตามกฎของธรรมชาติคือลัดคิวแทนที่ว่าอายุของร่างกายจะถึง80-90แต่ว่าเสียตรง30-20เนี่ยมันก็ลัดคิว อันลัดคิวก็เพราะอะไรเพราะมีส่วนไม่ถูกต้อง อันนี้ก็คล้ายๆกันนั้นการเกี่ยวข้องกับอะไรผู้ที่ท่านมีประสบการณ์ท่านก็สอนว่าให้เกี่ยวข้องด้วยสติและปัญญาคนเราก็
มักจะเอามายาที่เรียกว่ามีการเอาเปรียบคนอื่นเรียกว่าเป็นคนมีปัญญานั่นก็ไม่ถูกเหมือนกันคนเอาเปรียบคนอื่นนั่นก็คือคนทำในส่วนที่มันเป็นความรู้สึกเป็นที่รังเกียจท่านผู้รู้ท่านรังเกียจเหมือนกับความอยากที่ไม่รู้จักประมาณนี่ท่านรังเกียจต้องรู้จักพอรู้จักประมาณอันนี้ก็เราก็ในฐานะว่าเป็นผู้มาเกี่ยวข้องกับโลกเกี่ยวข้องกับสังคมเกี่ยวข้องกับชีวิตก็ควรที่จะปฏิบัติตัวปฏิบัติตนในทางให้มันมีส่วนของสติปัญญาบ้างมันจะได้เป็นเยี่ยงอย่างเป็นตัวอย่าง ของสังคมบุคคลที่เราอยู่ร่วมอย่างน้อยก็ถ่ายทอดให้ผู้รับทำหน้าที่ในการสืบเผ่าพันธุ์มันก็อย่างดีนั่นก็พระพุทธเจ้าท่านจึงสอนว่าให้รู้จักโลกให้รู้เข้าใจเกี่ยวข้องแต่ในเรื่องของการดำเนินชีวิตการให้อาหารมันก็ให้รู้จักพอท่านดำเนินชีวิตแบบมักน้อยสันโดษอายุองค์ท่านก็มากพอสมควร80 ปีนี่ก็ถือว่ามันเป็นส่วนของความรู้สึกของอายุสังขารมันมีอายุการแค่นั้นการหมุนตัวของโลกที่มันหมุนรอบดวงอาทิตย์ก็เกิน80 รอบหรือ100 รอบ อันนี้ก็การใช้ชีวิตก็เหมือนกันก็คงรู้ว่าในส่วนของอารมณ์ของเราเนี่ยก็เป็นสิ่งจำเป็นที่จะต้องทำหน้าที่จัดการกับเขาเราเป็นมนุษย์เราก็ต้องจัดการกับความรู้สึกอันนี้แต่ว่าที่จะรู้เท่าทันกับสิ่งอันนี้ก็ต้องมามีการเรียนรู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรภาษาที่ท่านใช้กันที่เมืองไทยกุศลอกุศลบุญบาปดีชั่วมันไม่ได้ไปจากไหนมันไปจากความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นทางด้านจิตด้านอารมณ์ของเราจิตเป็นกุศลจิตเป็นอกุศลจิตเป็นกุศลท่านก็ถือว่าเป็นความดีเป็นที่มาของมิตรภาพย่อมอยู่ร่วมกันเป็นมิตรได้อย่างกับทุกสิ่งทุกอย่างไม่รังเกียจไม่เบียดเบียนแต่จิตเป็นอกุศลแล้วก็มีการอยู่ด้วยความรู้สึกหวาดระแวงแล้วก็เดือดร้อนด้วย เดือดร้อนกับตัวเองนะไม่ใช่เดือดร้อนก็เดือดร้อนกับคนอื่นอยู่ร่วมกันก็ต้องอาศัยซึ่งกันและกันเพราะมนุษย์เป็นสัตว์สังคมก็ต้องอยู่ในสังคมรู้จักยืดหยุ่นเรื่องอารมณ์ไม่ดีก็ถือว่ามันเป็นความรู้สึกของโลกภายในจิตภายในใจของเราก็พยายามระมัดระวังอย่าให้มันไปติดอย่าให้มันมีส่วนให้คนอื่นได้รับถ้าเชื้ออันนี้คนอื่นได้รับมันก็ทำลายซึ่งกันและกันเข็นฆ่าซึ่งกันและกันได้ การปฏิบัติตัวปฏิบัติตนนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญเราอยู่ที่ไหนก็ต้องปฏิบัติคำว่าปฏิบัติคือทำหน้าที่ครูบาอาจารย์ท่านก็สอนท่านก็แนะนำว่าการปฏิบัติธรรมคือการทำหน้าที่ทำหน้าที่ในทางที่ให้มันมีคุณไม่ใช่ทำหน้าที่ในทางให้เกิดโทษเกิดอันตรายทำหน้าที่ในทางที่จะทำให้เกิดความสงบสุขกับตัวเองและสังคมที่เราอยู่ร่วมแล้วก็ปฏิบัติอย่างนั้นไม่มีใครที่จะอยู่โดดเดี่ยวคนเดียวได้เราเกิดมาเราก็ยังอาศัยใน
พ่อแม่ให้การสนุถนอมอุปถัมภ์ค้ำชูไม่ใช่ว่าคนเกิดขึ้นมาจากพงไม้หรือเกิดโดยไม่อาศัยพ่อแม่ต้องคิดดูให้มันรอบคอบหน่อยมองอย่างนี้ก็มันก็พลอยให้เรามีรู้จิตสำนึกรู้จักผิดรู้จักถูกรู้จักดีรู้จักชั่วอะไรควรไม่ควรนี่คนมีจิตเป็นกุศลก็จะคิดอย่างนี้แล้วคนที่มีจิตที่เรียกว่าเป็นแบบความรู้สึกของสัตว์เดรัจฉานไม่รู้จักผิดจักถูกแต่ว่ามันก็ยังมีส่วนรับส่วนรู้สึกในทางการอยู่ร่วมกันของสังคมที่ถือว่าเป็นส่วนเผ่าพันธุ์มันนกนี่แหละมันกลุ่มของมันก็ไม่ได้จดเรียนอะไรนั้นก็ในโอกาสที่เราได้มาเกี่ยวข้องกับสังคมเกี่ยวข้องกับโลกก็ช่วยกันให้มันเกิดสันติภาพสันติสุขบ้างคำว่าสันติภาพก็ไปจากใจนั่นแหละใจมีความสงบมันก็เกิดสันติภาพใจมีอารมณ์ดีมันเป็นที่มาของมิตรภาพมองเห็นใครก็เป็นเพื่อนเป็นมิตรไม่ได้คิดในลักษณะอิจฉาพยาบาทเอาเปรียบเอารัดก็ไม่มีมันก็พลอยให้เกิดความรู้สึกในทางเป็นสันติภาพขึ้นมาสังคมของเราก็พลอยมีส่วนได้รับส่วนของความเป็นอยู่แบบมีมิตรภาพด้วย นี้ทางเมืองไทยเขาก็ถือว่าเป็นเทศกาลขึ้นปีใหม่ภาษาคนที่ยังไม่รู้ก็ถือว่าเป็นวันให้ความรู้สึกสนุกสนานร่าเริงเบิกบานแต่พระพุทธเจ้าก็ถือว่าความร่าเริงเบิกบานนั้นมีอันตรายถ้าไม่ระมัดระวังเหมือนเมืองไทยได้ยินข่าวก็เหมือนกับเขาทำสงครามกันตายวันละ10 20 30ก็จะหมดเทศกาลก็เป็น400 500ทรัพยากรที่สูญเสียไปในรูปลักษณะของชีวิตทรัพย์สินนี่ไม่ใช่มันเป็นของที่เราจะต้องเห็นว่ามันสูญเสียอย่างมหาศาลทรัพยากรบุคคลมันก็เป็นส่วนเป็นประโยชน์ถ้ามันขาดไปมันก็ไม่มีประโยชน์เหมือนพลังงานเรานี่แหละกระแสไฟมันขาดไปมันตกไปแล้วก็บอกโอ้ใช้อะไรไม่ได้ประโยชน์อะไรไม่ได้พอเราห้ามนึงถึงอย่างนี้ก็ถึงจะเป็นเทศกาลก็มันก็เป็นการแสดงออกถึงจิตของเราในส่วนที่จะต้องน้อมนึกว่าเรานั้นมาจากไหนมาจากพ่อจากแม่ผู้ให้กำเนิดเราก็มีส่วนสำนึกถึงบุญคุณของท่านมีอะไรก็แสดงหรือมีของฝากก็ส่งของให้ไปแสดงออกถึงการบูชาพระคุณของท่านมันก็ยังมีส่วนหรือก็จะไปร่วมทานอาหารให้ความอบอุ่นซึ่งกันและกันมันก็เป็นความดีภาษาเขาเรียกว่าวันครอบครัว เราก็พูดกันอย่างนั้นทุกวันนี้มันไม่เป็นอย่างนั้นมันอาศัยในความเพลิดเพลินความเมาสารกระตุ้นต่างๆในการที่จะดำเนินชีวิตมันก็ความประมาทมันก็แทรกซึม ก็ครอบงำในที่สุดก็มีสิ่งที่เป็นอันเป็นไปมันเป็นลักษณะอย่างนั้น ดังนั้นคำสอนเราก็อย่าประมาทกันถึงจะเป็นคำสอนที่เรายังไม่ได้สัมผัสแล้วก็เรียนรู้กันไปเรื่อยๆมันไม่ได้สอนอะไรแล้วพระพุทธเจ้าท่านสอนให้รู้จักตัวเองคำว่าตัวเองนั้นมันอะไรก็ว่ากันส่วนมากเหมือนกับเรา
อยู่ในสังคมเราก็ใช้ภาษาก็เป็นส่วนเกี่ยวข้องกับสมมุติ แต่ละสังคมจะมีความรู้สึกการใช้ภาษาก็แตกต่างกันไปบ้างแต่สัจธรรมของนิรุตติภาษาก็เหมือนกันก็เอามาใช้บ้างจะได้รู้จักชีวิตที่ดีเป็นสาระเป็นประโยชน์ เราอยู่อย่างมนุษย์ผู้ที่มีจิตใจสูงก็ต้องอาศัยการเรียนรู้ของเราไปเรื่อยๆ มีอะไรอีก ที่วลีแปลหน่อย Just have Venerable Kevali give a brief translation of that. So Luang started talking a bit about the climate here and the weather and the things we are dependent on when we live on Earth, and the fact that we have to kind of protect ourselves and build things and ward off the weather and find ways to exist in this planet. And like here, living here, you get the Pacific Ocean that sends humidity, and so that's why this land is fertile in this part of the country. And Australia is not just one country; it's a whole continent, and only 1/3 of it is inhabitable in that sense, and that's just because it depends on the water coming from the sea and the moisture. If we don't have that, we can't live. And thinking about the cold and the heat that we have to endure, like we can live in this building here because we've got a heater, and then these are all things that we have to invent and find ways to live. But the Buddha, like over all the lives that the Buddha spent gathering experiences, he found that like human beings have to live in a way that's responsible for nature, that doesn't use the natural resources too much, and just not to become too selfish about what one needs and what one wants from earth and from one's surrounding. So to live in a balanced way without just thinking about oneself, or not in an egotistic way, which is very much what we can observe in society these days. The Buddha said we need to know the world, know what the world is like, know what we depend on, know what we need for life, and many times he stressed that we need to rely on tradition and what the elders teach us, the old generations, because they've got experiences of how to live their lives skillfully in this nature, in this country, in this climate. And it's very interesting to see like how human beings are able to invent things. For example, he went to New Zealand and he saw that actually like those old tribes that lived there before the Westerners came, they just lived in caves or under the trees. They lived in harmony with nature. They were able to kind of adapt to the environment on that level. Now we use mindfulness and wisdom to understand these things and to find out like how to survive. But there's still threats from nature. Like nobody can escape that sankharas are conditioned phenomena of the body, and the way we are built up, like through nature, will have its lifespan, and it will go deteriorating, continue deteriorating. So this is something we can't evade, and sometimes can say some people jump the queue, like they don't die when they're 80 or 90, but they die when they're 30. And why do they jump the queue? It's maybe because they haven't done things so skillfully, so they kind of kind of found shortcuts, and so they have to go earlier. So what the Buddha wanted us to know is to know the world and know how to live in the world, and know life, and know what makes life
worthy of living or good life, like a wholesome life or an unwholesome life. And this depends on the mind, how our mind reacts to the situations that we are in. Is our mind wholesome or unwholesome, like kusala or akusala? And like the things that are wholesome is a feeling of like we are good in ourselves. We are good-natured people. We're not in hatred and we're not kind of in conflict with anybody. This is a feeling of goodness inside. That's wholesome, a wholesome mind state. The unwholesome mind state is the mind state that others have to fear and have to suspect that we're doing evil, and this brings to people even like killing each other. And the society that the Buddha promoted or wanted us to develop is a wholesome society where people rely on each other, also a well-balanced society, and a society where people are flexible and they've got tolerance, and not a selfish society. So Luang Por stressed that it is our duty to practice the Dhamma means to practice one's duty, the duty towards the fellow human beings, in the sense of developing goodness. Nobody can stay alone on this earth, and at least we have to rely on father and mother since we were born as children, and we need to develop ourselves in that sense that we understand these truths and these dependencies, that we know what is right or wrong, and we know if we know what is right or wrong, that makes our heart wholesome and our mind peaceful. So if you look at the animals, so like these birds outside, they don't know right or wrong. They still they don't know right or wrong, but they still know they've got this love as well. Like they are also brought up by their parents, and so we need to help to develop peace in society. Peace that comes from the mind, lay the foundations in one's mind to be at peace. Mind without jealousy, a society that lives in friendship. So now in Thailand there's the New Year of Thailand called Songkran, and it's actually a festival that commemorates something auspicious, and people are having a lot of fun. They do all these water splashing ceremonies, and then the downside is that, like just like the Buddha said, like whenever you get carried away by your fun and pleasure, then there's danger. And in Songkran in Thailand, every year there are 400 to 500 deaths, through accidents, drunkenness, and things like that. So the energy that people have, like the energy to express itself in good or bad actions, this is something which can be used. It's something useful generally. Human beings have got energy and they've got power. They can manipulate the world to their benefit. They can manipulate society to their benefit, and but it needs to be done with care, just the same as with electricity. And then sometimes there are power cuts when we use electricity. Sometimes it just kind of cuts, and then we're there without anything. So he likes to remember that whatever we have and what we do and where we come from is we have from our parents. It was given us from our parents. We haven't been born in the sense that we're self-reliant, but we've been raised by our parents. And this event of Songkran, of New Year, for example, is just a way of getting families together, and they have a meal together, and they eat together, and they meet each other. So it's a way to enhance one's family friendship and one's human relations. The Buddha taught us not to be heedless in this matter, not to overlook them and be careless, and to be carried away by one's external activities or one's tendencies to indulge in pleasure or egotistically. But he said, like, we should have use our mind to study ourselves and to know ourselves. When, like, to study our minds in order to get peace and to live in a way that doesn't conflict with others.
And when we use language, like we shouldn't just use the conventional language, but there's the language called Niruti Bhasa, the language of liberation, the language that is beyond the conventions, so a language that supports the Dhamma practice. So generally human beings, they've got a really high potential, and they are able to understand the world, and they are able to understand themselves, so it is our duty to do this. Probably enough for today. Paul has some photos of himself. I asked him to give you all one as a souvenir. Anyone? Okay. This is one question can I ask? Yeah. Yeah. When we come in this life, our past life we have done karma, right? So once a person attains to arahat, what happens? That karma gets vanished, right? โยมถามทุกคนเกิดมาแต่ละคนเป็นเจ้าของกรรมมีกรรมเป็นของตนแต่ว่าพระอรหันต์ตายแล้วปรินิพพานแล้วกรรมของตนหายไปไหนหรือไปไหนแต่เรา ถ้าเราเปรียบเทียบพระอรหันต์นั้นก็ส่วนที่เราถือว่าท่านตายนั้นคือความรู้สึกประเภทอกุศลเช่นความโกรธของท่านไม่มีหมดสภาพคือท่านเห็นเป็นขยะไม่สนใจเห็นเป็นของเล่นของปุถุชนของเด็กท่านก็ไม่ได้ให้ความสำคัญความโกรธความโลภความหลงเหล่านี้ไม่มีในจิตตสันดานของท่านแม้แต่ราคะโทสะที่เป็นกิเลสประเภทหมักดองท่านก็หมดสภาพไปท่านตายแล้วในส่วนของร่างกายท่านก็ถือว่าหมดภาระหมดการเกี่ยวข้องกับวัฏสงสารอีกก็ไม่มีอะไรมากดูในลักษณะนี้ So Luang Po said, for an arahant, things like negative qualities like hatred or anger, they have died already. They don't have existence anymore for him, and he sees them as trash and is not interested in something that he left behind. Raga, dosa, moha, all the three main defilements of mind, they are left behind, and there's something that even the kilesas, the traces of defilements that are deeply buried inside or living inside, they're cut off. So the duty or to uphold one's life or the burdens of life, they are not a burden for an arahant anymore. They're just basically left behind and cut off. And then what happened to Arhat Mugalan after he attained to Arahat? That he got hit by those enemies in the jungle because what he did in his past life for his parents, right? So how come he got after he attained Arahat? ยอมถามต่อในกรณีพระมหาโมคคัลลานะเป็นพระอรหันต์แล้วแต่ว่าท่านถึงแก่กรรมด้วยโจรมาตีจนตายไม่ใช่พระโมคคัลลาพระโมคคัลลาครับอันนั้นก็เป็นเรื่องอดีตของบุพกรรมก็มีส่วนท่านก็ไม่ได้โกรธเกลียดกับโจรอะไรหรอกถือว่ามันเป็นเรื่องของบุพกรรมที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับอดีตท่านก็ยอมรับคิดว่ามันเป็นเรื่องเลวร้ายเป็นเรื่องของชีวิตที่มันผ่านมายอมรับอย่างนั้น In the case of Venerable Mahamoggallana, you have to consider the former karma, pupa karma, like that he has done
and then while he was hit by these thieves and robbers and that were beating him, he could react without any anger or feelings towards that. He knew that this is just past karma that he's accepting, and he was willing to accept that, and it didn't affect him at all. That means that he didn't affect that, even they hit him. Yeah, That? he accepted, like He accepted he knew as it a was karma. past karma. Okay. That means that he didn't feel anything? ก็พระโมคคัลลานะท่านมันหมายความว่าตอนที่เขาตีท่านไม่มีความรู้สึกอะไรก็เวทนาไม่มีนะครับ ความคิดในลักษณะที่เป็นอกุศลไม่มี unwholesome mind states he didn't have. It's not Beg your pardon? what he didn't have, like when they hit him, was the mind having a reaction towards the unwholesome. Oh, he didn't have any reactions in the mind. Yeah. Oh. So basically saying it's not not a matter of feelings, like feeling pain. I So see. it's a matter of reacting. Oh, he ผู้ didn't ด้วย feel กัน any ธรรมดา reactions. ก็ต่อสู้กันแล้ว If it was a normal unenlightened being, that he'd fight back. Oh, yeah. He didn't get any feelings in the mind. Yeah. He'd fight. Yeah. Yeah, got it. การตายมันจะตายในรูปไหนก็ถือเป็นเรื่องของภายนอกไปแต่จิตใจอารมณ์นั้นเป็นกุศลและก็รู้สึกสงบเป็นสิ่งจำเป็นตรงนั้น So for somebody at the end, like somebody who's an arahant, he can die in any form and he wouldn't have any reaction to it. He knows that's just a necessary thing that happens, but the mind wouldn't be affected at all of that. Oh. Be willing to die in any whatever case is necessary for his way of life. Way of life. And he realized. Mm, รับลูก